อนนี้เราอยู่กันที่งาน SNEC หรือว่าชื่อเล่นคือ SNEC นะฮะซึ่งเป็นงานมหกรรมทางด้านการแสดงเทคโนโลยีด้านพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับจัดอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนนะครับซึ่งสถานที่นั้นก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเลยเพราะว่าในสถานที่แห่งนี้เองก็จัดงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะที่พวกเราได้มาร่วมงานกันบ่อยๆครั้งนี้ครับถือว่าเป็นงานครั้งแรกที่ทางทีมงานของ iMod นะฮะได้มาร่วมนิทรรศการนี้ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆไม่คิดว่าจะมีหลากหลายแบรนด์นะฮะทั้งผู้นำทางด้านเรื่องของ PV หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์รวมถึงระบบกักเก็บพลังงานที่เรียกว่า Battery Energy Storage System นะครับมาแสดงอยู่ในนี้มีเรื่องของชาร์จเจอร์ด้วยทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดครับที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเนี่ยมาอยู่ในนี้มีเยอะมากมายครับผู้ชมหลากหลายบูธคือฮอนึงอ่ะอย่างเช่นฮอ5มันมีชั้น1ชั้น2เต็มฮอ6ชั้น1ชั้น2เต็มนะครับดังนั้นครับวันนี้เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนมาชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่อาจจะไม่ได้ดูทั้งฮอให้ทุกคนได้ชมกันเนาะวันนี้ครับเราอยู่กันที่บูธของ Gokin Solar ครับอาจจะชื่อไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นเคยกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันอย่างแน่นอนแล้วคนที่ตามเรื่องราวของพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าได้ดูคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ชมอย่างแน่นอนกับแบรนด์ Gokin Solar ครับเห็นอยู่ด้านหลังของผมตัวนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธของ Gokin Solar เพราะว่าเจ้านี้ครับผมเล่าให้ฟังว่า Gokin Solar ครับเป็นผู้ผลิตเวเฟอร์ไม่ใช่ขนมปังนะเวเฟอร์คือแผ่นตัวนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูนี่คือแผ่นเวเฟอร์ที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะนำแผ่นเวเฟอร์ตัวนี้ครับเอาไปทำแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยโซลาร์เซลล์แผงก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกว่าของใหม่เขาคืออะไรเอาง่ายๆว่าความเป็นไปเป็นมาของ Gokin Solar เนี่ยเป็นผู้ผลิตเวเฟอร์ครับแล้วก็รับผลิตแผงโซลาร์เซลล์ให้กับบริษัทแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆที่ระดับเทียร์1ของโลกเนี่ยเยอะเลยทีเดียวเอาง่ายเขาเก่งทางด้านเรื่องของการผลิตตัวนี้แล้วก็ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ด้วยพาทำความรู้จักเล็กน้อยกับ Gokin Solar นะครับซึ่งเขาเป็นบริษัทที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2019 ที่เมืองจูไห่กวางตุ้งของประเทศจีนครับโดดเด่นในแง่ของการผลิตซิลิคอนเวเฟอร์นะฮะซึ่งกำลังการผลิตมากถึง100กิกะวัตต์ต่อปีเลยทีเดียวและสามารถผลิต PV โมดูลหรือว่าแผง PV นะฮะแผงโซลาร์เซลล์ได้มากถึง16กิกะวัตต์ต่อปีเลยทีเดียวทำธุรกิจครับหลากหลายประเทศครอบคลุมมากกว่า30ประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีอิตาลีมาเลเซียและก็ที่อื่นๆครับฐานการผลิตมี4แห่งใหญ่ๆครับอยู่ที่จูไห่ชิงไห่เสฉวนและกวางโจวมีพนักงานทั่วโลกมากกว่า 6,000 คนแล้วก็มีรายได้ต่อปีนะฮะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเฉพาะของปี 2024 นะครับมีมากกว่า 12,000 ล้านหยวนเลยทีเดียวครับแล้วก็ยังเป็นเจ้าของสิทธิบัตรมากมายมากกว่า622รายการเลยครับคราวนี้มาดูจุดที่โดดเด่นในด้านเทคโนโลยีของทาง Gokin กันบ้างนะครับตัวนี้เองในเรื่องของแผง PV ที่เขาผลิตออกมาเนี่ยจะมีโหลด capacity ครับรองรับการทำงานแรงดันบวกตั้งแต่ 5,400 ไปจนถึงแรงดันลบถึง 2,400 ปาสคาลนะครับตัวนี้จะโดดเด่นในแง่ของ low light performance นะครับหมายความว่าถ้าแผงตัวนี้เนี่ยเกิดมีเงาบังหรือว่าแสงอาทิตย์น้อยนะครับจะยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้านะครับจากแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเอาง่ายๆว่าถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยจะผลิตได้มากกว่านะฮะเพราะว่าเดิมทีบางเจ้าสมมุติว่ามีแสงอาทิตย์อาจจะเท่ากันแต่ถ้าแผงไม่มีความสามารถในการผลิตในแรงดันต่ำๆก็จะไม่สามารถผลิตไฟฟ้าออกมาให้เรานะครับแต่ทาง Gokin เองมีเทคโนโลยีนี้เดี๋ยวผมพาไปทดสอบนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่พามาดูอยู่นะตอนนี้คือเทคโนโลยีล่าสุดของทาง Gokin ครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าแผงที่เป็น BC หรือว่า Black Contact นะฮะเป็น All Black Contact Generation ที่2ตัวนี้เนี่ยจะมีกระจกแบบ2ชั้นแล้วก็พละกำลังการผลิตนะครับสูงสุดอยู่ที่500วัตต์แผงครับจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยสีที่เขาเห็นนะจะเป็นสีดำทั้งหมดแล้วเขาจะย้ายพวกสายนะฮะพวกคอนแทคต่างๆเอาไปอยู่ทางด้านหลังนะครับเขาจึงเรียกแผงชนิดนี้ว่า Back Contact นะครับซึ่ง Back Contact เนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยนะที่จำหน่ายอยู่นะตอนนี้ก็จะมี2แบรนด์ใหญ่ๆที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับคือ1 Longji 2 iGo นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ Gokin Solar นี่แหละเดี๋ยวจะเข้าไปทำการตลาดในประเทศไทยด้วยดังนั้นก็โน้ตไว้เลย3แบรนด์นะครับแล้วก็นี่เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่จะเข้าในประเทศไทยแต่แบรนด์น้องใหม่ก็จริงนะฮะจริงๆเริ่มขายแล้วแหละแต่ว่าตัวใหม่ๆพวกนี้จะเข้าไปขายในไทยสักประมาณกรกฎาคมนี้นะครับยังไงก็รอติดตามกัน
ดังนั้นคุณก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมมากขึ้นสำหรับการเลือกใช้แผง PV หรือว่าแผงโซล่าที่เป็นแบบ Back Contact ถามว่าทำไมถึงดีไซน์มาไซส์เพียงแค่นี้เล็กๆแบบนี้ดำๆแบบนี้นะครับทำไมกำลังการผลิตได้แค่ระดับแค่500 วัตต์เองนะครับอันนี้จริงๆมันมีเหตุผลนะเพราะว่าการที่ทำแบบนี้ทำให้ไซส์มันเล็กลงเพราะบางพื้นที่ครับเขาต้องการติดตั้งไซซิ่งที่ขนาดคอมแพคโดยเฉพาะบ้านในยุโรปหรือในพื้นที่ที่หลังคาบ้านจำกัดคือในยุโรปส่วนใหญ่การติดตั้งอินสตอลเขาอาจจะไม่ต้องใช้คนเยอะบางทีเขาจะต้องใช้คนแค่1 คน 2 คนก็สามารถยกแผงขึ้นไปติดตั้งได้แล้วดังนั้นเขาจึงดีไซน์ให้แผงมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับเพื่อที่จะสะดวกในการเคลื่อนย้ายแล้วก็ติดตั้งนะฮะดังนั้นเหมือนกันบ้านเราที่ประเทศไทยบางคนครับหลังคามันไม่ใช่แบบหลังคาแบบเพิงหมาแงนหรือว่าแบบแผ่นเต็มไงมันก็จะมีแบบเวอร์ชันที่เป็นแบบหน้าจั่วใช่ป่ะบ้านใครที่เป็นหน้าจั่วบางทีหลังคามันไม่มีพื้นที่ไม่เยอะถ้าจะใช้แผ่นที่ใหญ่มากเกินไปมันก็ไม่สวยอาจจะติดตั้งไม่เหมาะสมนะครับทั้งเรื่องของการรับโหลดอะไรต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีตัวเลือกแบบนี้แหละเอามาใช้นะครับ Back Contact จากทาง Gokin Solar ก็จะมีให้เราได้เลือกเช่นเดียวกันส่วนสเปคต่างๆเดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ว่าตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับนอกจากนี้จะพาไปดูเวอร์ชั่นที่เขาเรียกว่ากำลังการผลิตสูงๆแล้วกันถ้าคุณบอกว่า500 วัตต์อาจจะยังไม่เพียงพอนะฮะอยากจะได้ไซส์ใหญ่ๆกว่านี้ Gokin Solar มีไหมไปดูกันต่อครับต่อไปมาดูตัว Back Contact ในรุ่นที่สามารถผลิตกำลังได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะเมื่อกี้สีดำทั้งหมดนะครับ500 วัตต์อยากได้มากขึ้นนี่มาดูตัวนี้ครับกับ JBC Module Video Glass Full Cell นะครับตัวซีรีส์นี้นะครับ66 SG BD นะฮะก็พละกำลังสูงสุดในการผลิตอยู่ที่670 วัตต์ตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่าความสูงความกว้างนั้นก็ค่อนข้างเยอะนะครับความยาวของเขาอยู่ที่ 2,382 มิลลิเมตรเลยความกว้างครับอยู่ที่ 1.1 เมตรนะครับความหนาอยู่30 มิลตัวนี้ถามว่ามันดียังไงบ้างในแง่ของประสิทธิภาพนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือตัวนี้เอาง่ายๆเลยมันคือเทคโนโลยี Back Contact นั่นแหละแล้วก็เป็น Full Cell Dual Glass ครับก็จะมีกระจกทั้ง2 ฝั่งนะฮะตัวนี้จะเป็น Tempered Glass ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ efficiency สูงสุดของเขานะครับอยู่ที่ 24.8% เลยทีเดียวน้ำหนักต่อแผ่นจะอยู่ประมาณ32 กิโลกรัมนะครับ Dual Glass มันจะเป็น2 มิลบวก 2 มิลที่จะใช้ความร้อนในการอบนะฮะทำให้ตัวนี้มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวนี้มีค่า Bifacial Factor นะครับอยู่ที่80 บวกลบ 5% นะฮะทำให้ตัวนี้เองเนี่ยมีความสามารถที่มันเป็น GBC Module ที่มี Bifacial Grain เทียบเท่ากับแผงท็อปคอนพวก Flamingo Series เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้เองพวกการ Degradation ครับในปีแรกนะ Degradation หรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยลดลงเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1% ในปีแรกปีต่อๆไปนะครับปีที่2ถึงปีที่30นะฮะจะลดลงอยู่ราวๆน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.35% ต่อปีแล้วก็การรับประกันของเขาอยู่5 ปีนะครับแล้วก็ Linear Power Line เอาจริงคืออายุของแผงเนี่ยจะอยู่ราวๆถึง30 ปีเลยทีเดียวอันนี้คือเป็นแผงด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นนะก็จะเป็นสีดำล้วนเหมือนกันอาจจะเห็นแบบพวกลายคอนแทคที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับอันนี้คือที่อยู่บริเวณด้านหน้าคือมันอาจจะไม่ได้ดำล้วนทั้งหมดแต่แผงที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสีดำทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะฮะคราวนี้มาดูด้านหลังนิดนึงนี่ดูแผงด้านหลังด้านหน้าก็เป็นกระจกด้านหลังก็เป็นกระจกดังนั้นเวลาที่เราสัมผัสเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกนี้ก็จะโดนเคลือบไว้หมดเลยถามว่าข้อดีมันคืออะไรก็ในแง่ของความทนทานด้วยนะครับน้ำหนัก32 กิโลกรัมต่อแผ่นเพราะแผ่นนี้ค่อนข้างที่สูง2 เมตรกว่ามันก็จะเหมาะสำหรับใครที่เอาไปใช้มีพื้นที่หลังคาเยอะๆต้องการกำลังการผลิตเยอะๆนะครับอันนี้670ว่าเยอะแล้วใช่ไหมมาดูนี่ต่อฮะถ้า670 วัตต์ยังไม่พอมาดูตัวนี้ครับนี่780 วัตต์นะครับก็เป็น JBC โมดูลเป็น Dual Glass เช่นเดียวกันนะครับคือรูปลักษณะก็ใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับแต่เนี่ย Highest Possession Efficiency นะ 24.3% แล้วก็ตัวนี้เองขนาดก็จะใหญ่ขึ้นอยู่ที่ความสูงของเขานะถ้าเรานับด้านความสูงเนี่ย2 เมตร 46นะฮะความกว้าง1 เมตรกับ 1.3 เนี่ย 1.3 เมตรแล้วก็ความหนาก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง3 มิลนะครับเทคโนโลยีใกล้ๆเคียงกันอยู่ที่ว่าเราจะชื่นชอบแบบไหนนะฮะก็กำลังการผลิตคือเราเห็น500เราเห็น670จริงๆมี640ด้วยนะครับ
แต่ตัวนี้ก็จะสูงละอยู่ระดับ780เอาง่ายว่าใครมีพื้นที่เยอะอยากได้กำลังการผลิตต่อแผงเยอะๆก็จะเป็นซีรีส์นี้ไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าแผ่นใหญ่ที่สุดจะเหมาะสมที่สุดมันขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่หน้างานของเราเป็นยังไงน้ำหนักที่เราต้องใช้โดดของหลังคาอะไรเงี้ยเราจะต้องมาพิจารณาตรงจุดนั้นด้วยแต่ในแง่ของเทคโนโลยี Back Contact นะฮะตัวนี้เองเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพแม้ว่าโดนบดบังเรื่องของแสงเดี๋ยวผมพาไปทดสอบตัวนี้กันคุณผู้ชมจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นครับมาเพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าถ้าขนาดแผงเท่ากันแต่เทคโนโลยีแตกต่างกันแผงท็อปคอนก็ทั่วไปที่พวกเราได้เห็นในตามท้องตลาดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะที่จะเป็นกระจกแล้วก็จะมีเส้นแบบนี้ที่เราเห็นแต่ถ้าเป็นพวก Back Contact เราจะไม่เห็นเส้นพวกนี้เขาก็จะไปซ่อนอยู่ข้างหลังแทนนะครับก็จะเพิ่มพื้นที่ในการรับแสงแล้วก็จากการพลังงานเขาจะผลิตได้เยอะนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าหากว่าเรานำแผ่นบอร์ดตัวเนี้ยมาปิดอันนี้คือถ้าเราไม่ปิดเขาก็จะผลิตกระแสได้เต็มที่ใช่ปะเนี่ยผลิตได้เต็มที่ถ้าสมมติว่าเราปิดเดี๋ยวผมจะปิดโซนนี้แล้วกันเอาโซนตรงกลางจะเห็นว่าตัวนี้จะลดมาประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8ขีดนะครับก็ยังเหลือประมาณนี้อยู่นี่ลดมา7-8ขีดนะครับอันนี้คือในแผงนี้นะนี่ปิดเอาไว้แบบนี้ลองสลับตำแหน่งนะครับก็จะลดมาประมาณนี้เพราะว่าตำแหน่งก็จะมีผลเหมือนกันนะครับตรงนี้ไล่ลงข้างล่างนะครับอันเนี้ยยังโดนอยู่ปิดตรงนี้เผลอๆอาจจะไม่เป็นไรลดลงมานิดเดียวลองปิดด้านนี้ดูถ้าปิดแผงแบบนี้อาจจะลดลงมาเยอะหน่อยนะครับตรงนี้ก็อยู่ราวๆนี้นะครับอันนี้คือปิดทางขวางนะครับอันนี้คือแผ่นด้าน Back Contact นะคราวนี้เรามาดูฝั่งแผงนี้กันบ้างที่เป็นแบบแผงท็อปคอนนะลองกันบ้างนะตรงนี้นะอันนี้ลองเอามือบังก่อนเดี๋ยวลองเอาตัวนี้บังตรงกลางแบบนี้ไม่ลดลองมาแบบนี้ลองบังขวางบ้างเนี่ยพอบังขวางเสร็จปุ๊บนี่เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยอันนี้ดรอปลงไปอยู่ข้างล่างเลยเมื่อกี้ตัวนั้นจะเหลืออยู่แค่นี้นะครับหายไปนิดนึงนะครับนี่เราลองดูเนี่ยขวางทางเนี้ยโดนค่อนข้างเยอะเห็นไหมก็จะเป็นแบบดูเรื่องของเทคโนโลยีเนาะว่ามีผลอย่างไรบ้างเนี่ยถ้าโดนจุดนะครับหรือว่าถ้าเราโดนตรงจุดนี้นะครับมันจะลดดรอปลงมานะครับแต่เห็นหลักๆก็จะเป็นประมาณบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับหายไปเลยนะซึ่งตรงนี้แผงตรงกลางแบบนี้เนี่ยประมาณนี้นี่ก็เป็นการทดสอบให้เห็นว่าแผง Back Contact กับท็อปคอนนั้นเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเกิดพวกแสงอาจจะมีบางทีเป็นขี้นกใบไม้หรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมฆเนาะเมฆเข้ามาแล้วก็ถ้าในสภาพเดียวกันแสงที่เท่ากันนะครับก็กำลังการผลิตของ Back Contact ก็จะได้มากกว่านั่นเองนะครับก็พาทุกคนไปชมกันแล้วนะครับกับแผง PV หรือว่าโซลาร์เซลล์นะแผงโซลาร์เซลล์จากแบรนด์โคคินโซล่านั้นว่าเป็นอย่างไรนะฮะได้รู้ที่มาที่ไปทำความรู้จักกับบริษัทเล็กน้อยนะครับแต่แล้วบอกอีกอย่างหนึ่งโคคินโซล่าครับเขาได้ทำการจับมือกับทางไอโกโซล่านะฮะถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้สัมภาษณ์กับทางทีมไอโกนะครับเอาง่ายๆว่าเนี่ยตอนนี้เขามาเป็นพันธมิตรจับมือกันแล้วนะฮะอย่างที่บอกโคคินเก่งเรื่องของการผลิตเวเฟอร์เนี่ยปีหนึ่งได้มากกว่า100กิกะวัตต์แล้วก็สามารถผลิตแผ่นเวเฟอร์นะครับเพื่อส่งให้กับทางผู้ผลิตแผง PV นะระดับเทียร์ต้นๆของโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวตัวนี้ครับจะเข้าไปทำการตลาดในประเทศไทยยังไงก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับใครที่ต้องการเทคโนโลยี Back Contact หรือว่า BC นะฮะที่มีทั้งแบบดำล้วนทั้งหมดเลยเป็นดับเบิลกลาสด้วยแล้วก็กำลังการผลิตเนี่ยสูงสุดถึงระดับ780ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับกับแบรนด์โกคินโซล่าครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคเอาไว้ให้ในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังมีหลากหลายคลิปนะฮะหรือว่าข้อมูลอื่นๆนะฮะจากงานนี้นะฮะยังไงก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง iMod Official ของพวกเราด้วยนะครับผมต้องมาเมื่อขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ